ลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะยังอยู่กับเราทั้งคู่ค่ะช่วงนี้ป้าติ๋มก็มีสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือโอไมครอนที่บ้านเลยใช่ค่ะว่าจะมีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะก็คือจะปรับแนวทางการจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ะค่าบริการค่าดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะที่บ้านค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะป้าติ๋มค่ะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะกล่าวว่าการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่ะในประเทศไทยที่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนนะคะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะจากข้อมูลสายพันธุ์โอไมครอนที่มีรายงานการแพร่ระบาดที่รวดเร็วส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นค่ะป้าติ๋มกระจายไปในพื้นที่หลายพื้นที่ดังนั้นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะได้จัดเตรียมระบบการเบิกจ่ายงบประมาณเตรียมความพร้อมค่ะระบบการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่บ้านค่ะหรือ Home Isolation นะคะเพื่อรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นทั้งนี้เพื่อให้หน่วยบริการนะคะร่วมระบบดูแลผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะที่บ้านเพิ่มขึ้นได้ปรับปรุงแนวทางการชดเชยค่าบริการและเพื่อให้การสนับสนุนการบริการที่เหมาะสมค่ะป้าติ๋มรวมทั้งการเบิกจ่ายที่รวดเร็วก็คือโดยการจ่ายแบบไหนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงได้แก่อะไรบ้างคะป้าติ๋มได้แก่อย่างหนึ่งใช่ไหมค่ะค่าบริการเหมาจ่ายล่วงหน้าใช่ไหมคะปรับเป็น 1,000 บาทโอนให้หน่วยบริการทุกสัปดาห์ค่ะป้าติ๋มซึ่งในระหว่างการดูแลผู้ป่วยหน่วยบริการสามารถเบิกค่าดูแลเพิ่มเติมตามรายการดังนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะมีหนึ่ง RT PCR คือมีค่าตรวจที่แลบใช่ไหม 1,000 ถึง 1,200 บาทต่อครั้งนะน้องน้ำคือค่าอื่นๆในห้องแลบเนี่ย200 บาทต่อครั้งแล้วก็ค่าเก็บตัวอย่างสิ่งส่งตรวจ100 บาทต่อครั้งและอย่าง2ก็คือค่าดูแลการให้บริการผู้ป่วยแบบไม่รวมค่าอาหารแบบจ่ายแบบเหมาจ่ายในอัตรา600 บาทต่อวันนะน้องน้ำแล้วก็แบบรวมค่าอาหาร3มื้อก็เหมาจ่ายใน 1,000 บาทต่อวันค่ะแล้วก็ยังค่าอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยก็ได้แก่ปลอดวัดไข้แบบดิจิตอลเครื่องวัดออกซิเจนเซตเนี้ยตามรายการที่เราใช้จริงจำนวนไม่เกิน 1,100 บาทต่อรายนะน้องน้ำคือค่ายาที่เป็นค่ารักษาโดยเฉพาะเลยนะคือโรคติดเชื้อโควิด -19 คือตามใจจริงเลยไม่เกิน 7,200 บาทต่อรายเลยนะน้องน้ำแล้วก็ค่ารถส่งต่อก็คือจ่ายตามจริงตามระยะทางรวมค่าทำความสะอาด 1,400 บาทแล้วก็ค่าอะไรอีกคะน้องน้ำค่าเอ็กซเรย์ปอดค่ะจ่ายในอัตรา100 บาทต่อครั้งค่ะป้าจิ๋มแล้วก็มีค่าออกซิเจนนะคะจ่ายในอัตรา450 บาทต่อวันค่ะส่วนขั้นตอนการเบิกจ่ายตามที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะได้วางระบบตรวจสอบไว้ 100% ก่อนเบิกจ่ายให้หน่วยบริการแต่มีการทักท้วงถึงความล่าช้าในการเบิกจ่ายเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะป้าจิ๋มจึงปรับระบบการตรวจสอบโดยใช้วิธียืนยันพิสูจน์ตัวตนผู้ติดเชื้อที่เข้ารับบริการผ่านไลน์นะคะป้าจิ๋มเบื้องต้นหน่วยบริการจะได้รับค่าเหมาจ่ายไปเลย 1,000 บาทค่ะป้าจิ๋มภายหลังจากผู้ติดเชื้อได้รับบริการก่อนจำหน่ายออกจากการดูแลในระบบการดูแลรักษาที่บ้านค่ะป้าจิ๋มบริการให้ผู้ติดเชื้อทำแบบประเมินด้วยนะคะป้าจิ๋มทำการติดตามผู้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะป้าจิ๋มในระบบดูแลที่บ้านค่ะในระบบไลน์ด้วยนะคะซึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะได้เชื่อมโยงระบบบันทึกข้อมูลและประมวลผลข้อมูลบริการทางการแพทย์ค่ะป้าจิ๋มเมื่อผู้ติดเชื้อตอบคำถามแบบประเมินครบถ้วนแล้วจะถือเป็นหลักฐานในการรับบริการใช่เพื่อเบิกจ่ายค่าบริการด้วยน้องน้ำทำให้การเบิกค่าบริการรวดเร็วขึ้นโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติใช่ไหมน้องน้ำไม่ต้องทำการตรวจสอบยืนยันโดยโทรหาผู้ติดเชื้อที่เข้ารับบริการนะคะป้าจิ๋มซึ่งที่ผ่านมามีส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถติดต่อได้เลยนะคะป้าจิ๋มทั้งยังช่วยลดปัญหาการส่งเอกสารทักท้วงของหน่วยบริการค่ะป้าจิ๋มการทำแบบประเมินการเข้ารับบริการในระบบ
การรักษาที่บ้านโดยผู้ติดเชื้อเองนะคะ จะเป็นการเพิ่มความสะดวกในการเบิกจ่ายค่าบริการให้กับหน่วยบริการ และได้รับค่าบริการที่รวดเร็วขึ้นค่ะป้าจิ๋มซึ่งผ่านทางขั้นตอนที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะป้าจิ๋มต้องโทรตรวจสอบยืนยันการเข้ารับบริการกับผู้ติดเชื้อก่อนค่ะป้าจิ๋มซึ่งหลายๆก็มีปัญหานะไม่สามารถที่จะติดต่อได้ด้วยใช่ไหมน้องน้ำใช่ค่ะทำให้ไม่สามารถเบิกจ่ายด้วยใช่เบิกจ่ายไม่ได้ด้วยป้าจิ๋มอย่างไรก็ตามในกรณีที่ผู้ติดเชื้อไม่ได้ทำแบบประเมินนะคะป้าจิ๋มดังกล่าวนะคะการตรวจสอบบริการก็ยังใช้ระบบโทรเช่นเดิมเหมือนเดิมใช่ค่ะก็นี่คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีค่ะ